You got me up like all night. สวัสดีค่ะวันนี้เราเป็นทริปท่องเที่ยวกับลองบอร์ดนะคะที่น้ำตกชันตะเถรค่ะอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะวันนี้เรามากัน3 คนนะคะน้ำตกวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราเป็นน้ำตกชันตะเถรเรากำลังไปชั้นบนนะคะอีกประมาณ200 เมตรจะขึ้นไปอีกชั้นแล้วต่อขึ้นไปเรื่อยๆค่ะจนถึงชั้นบนสุดนะคะเดี๋ยวเราตามกันไปเลยเนาะI got a feeling that can feel it. We gonna dance our hands to the ceiling. I like the way you're moving, yeah. I got a feeling that can feel it. Let's go, baby. Feel the beat, just let go. No, I don't know much, but I know there's something that I can't explain. Give me a sign, I'm wasting no time. I'm yours if you say the words. Show me your moves, nothing to lose. I think we can make this work. All night. เหนื่อยแล้วค่ะขึ้นไปข้างบนนะคะ200 เมตรจากพื้นที่ของน้ำตกตาเถรนะคะขึ้นไป200 เมตรระดับน้ำก็ประมาณกันนะคะถามว่าสวยไหมสวยแอดเวนเจอร์สวยนะคะเล่นนะคะแล้วก็ได้แพชบอร์ดนะคะจากการเดินลงโขดหินนะคะสนุกค่ะสนุกมากเลยได้เหงื่อร้อนนิดนึงโอเคค่ะขอปิดทริปการเที่ยวนะคะน้ำตกชันตะเถรนะคะอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีไว้เท่านี้ค่ะ